สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านอยู่ในป่าเห็ดสวีเดนวันนี้เราเลือกป่าใหญ่หลังจากที่เราไปทำงาน10วันคลิปที่ทุกคนเห็นอย่างกระปิดกระปอยเนี่ยก็คือวันไม่ได้เก็บเห็ดเลยนะคะ10วันที่ผ่านมาพร้อมกับมีเรื่องราวเยอะแยะใครที่ไม่อยากฟังเรื่องราวชีวิตกดไปที่คอมเมนต์แล้วกดเวลาที่ปักหมุดไว้ไปดูคลิปเฉพาะเก็บเห็ดอย่างเดียวนะคะเกิดเรื่องราวอะไรบ้างกับวันในช่วง10วันที่ผ่านมาก็คือเล่าให้ฟังอัปเดตอีกครั้งบ้านพี่นิ่มนอร์เวย์ถูกไฟไหม้หมดเลยบ้านที่พี่ที่เขาตั้งใจจะมาเก็บเห็ดกับวันนี้เป็นวันที่เรานัดหมายกันนะคะเพราะว่าวันไปทำงานทุกวันพร้อมกับช่วงเห็ดแห้งฝนไม่ตกเลยวันจะหยุด3วันนี้ติดกันค่ะก็เลยนัดพี่นิ่มว่าเดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดกัน3วันนี้บังเอิญว่าอาทิตย์ที่แล้วบ้านไฟนิ่มถูกไฟไหม้บ้านพี่นิ่มถูกไฟไหม้วันที่17ที่ผ่านมาจากข่าวไฟไหม้นอร์เวย์ครั้งยิ่งใหญ่ถ้าใครได้ดูนะคะนั่นคือบ้านพี่นิ่มนอร์เวย์ค่ะทุกคนแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าพี่นิ่มจะมีจิตใจที่เข้มแข็งกับมาเก็บเห็ดกับวันได้เมื่อไหร่นะคะนี่ทุกคนช่วงที่ป่าแล้วดูสภาพเห็ดโอ้ยก็คือถูกแดดเผาไปหมดเลยค่ะวันนี้เป็นวันหยุดวันแรกวันเดินป่าคนเดียววันจะเลือกเดินป่าที่ตัวเองรู้จักนะคะทุกคนแล้วก็เดินไปชิวๆไม่เร่งรีบอะไรแต่ว่าขอเก็บเร็ววันนี้เก็บแบบไม่สะอาดมากมายนะคะแล้วก็คัดเห็ดไปด้วยอันไหนถูกแดดเผามากไม่เก็บนะคะช่วงนี้ก็ดูวันเก็บเห็ดคนเดียวไปก่อนสวีเดนก็ยังป่าแห้งแล้งอยู่ค่ะอุ้ยตรงนี้สดชื่นขึ้นมาบ้างนิดหน่อยลำธารน้ำไหลน้ำตกในป่าคือเหือดแห้งไม่มีน้ำสักหน่อยเลยค่ะทุกคนพร้อมกับเขาที่สูงชันมากเลยนะคะก็คือวันไม่มีเพื่อนเก็บเห็ดนะคะทุกคนช่วงนี้นักเก็บเห็ดสายอาชีพเขาจะต่างคนต่างไปแล้วค่ะว้าวเดี๋ยวนะเห็ดเกิดตรงทางเดินรอเราเฉยทุกคนโอ้ยขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณตายายเด้อปิดป่านี้รอเราขอให้เราโชคดีหมันๆค่ะมาเมาส์กันต่อคนเก็บเห็ดมืออาชีพเขาจะไม่ครบวันกันแล้วนะคะช่วงนี้เราจะต่างคนต่างเก็บส่วนวันขอเรียกว่าสายบันเทิงนะคะทุกคนเราไม่ค่อยซีเรียสเรื่องจำนวนเห็ดอะไรมากมายค่ะถ้าเราได้เยอะเราก็ดีใจแต่นี่ค่ะทุกคนอัปเดตดูสิคะเห็ดมันแห้งตายจริงๆทุกคนอาจจะได้ยินเสียงหอบของวันบ้างก็ต้องขออภัยนะ50แล้วเด้ออายุปีนเขาขึ้นมาก็จะมีแบบเสียงหอบบ้างค่ะแล้วก็อะไรต่อล่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรล่ะส่วนวันไหนได้มากถือว่าโชคดีค่ะทุกคนทำงานมาเยอะมากรอบนี้คือทำงานหนักมากแล้วก็มาเก็บเห็ดแบบผ่อนคลายค่ะอยากได้คนเดินป่าที่แบบสนุกไปด้วยกันเร่งรีบบ้างเป็นบางเวลาแล้วก็ถ้าได้เห็ดมากวันไหนตายายปิดป่ารอเรานั่นแหละเราถึงจะโชคดีได้เห็ดเยอะเด้อส่วนตอนนี้ไปลุ้นเห็ดกันพร้อมกับป่านี้เป็นป่าบลูเบอรี่นะคะวันเอาถังมาเก็บบลูเบอรี่ด้วยค่ะดูทุกคนเฮ้ยได้ข่าวจากเพื่อนๆที่เขาเก็บเห็ดทุกวันบอกว่าเห็ดมันแห้งตายทุกคนดูค่ะมันแห้งตายหมดเลยนะคะมันไม่โตเลยค่ะทุกคนตรงนี้มีรอยขนคุยก็เหมือนมีคนมาเข้ามาเก็บบ้างแล้วนะดูสิเขาเลือกดอกสวยๆไปแล้วค่ะเห็นเห็ดอะไรล่ะเก็บให้หมดทุกเห็ดวันนี้เก็บให้เห็ดดับกันเลยค่ะเห็ดพึ่งขาลายดอกสวยมากอันนี้เป็นทีกิโซฟนะคะเห็ดพึ่งขาลายสายพันธุ์ดอกใหญ่นี่สวยด้วยจุดเห็ดในมอสสวยๆค่ะป่าที่วันคุ้นเคยวันก็จะรู้ว่าเห็ดอยู่ตรงไหนบ้างนะคะทุกคนไปลุ้นด้วยกันป่านี้นะคะเป็นป่าที่คนจะเดินเยอะมากคนรู้จักจุดเห็ดเยอะมากแต่วันก็พาทุกคนมาทุกปีค่ะ
เพราะว่าทุกคนดูป่าสินี่คือเขาตัดไปบางส่วนแล้วนะคะ มันจะเป็นทางเดินที่สวยมากต้นไม้ใหญ่ ปกติจะมีน้ำไหลสองข้างทางแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำไหลนกร้องชิวๆแต่วันนี้เงียบไปหมดเลยค่ะเสียงนกก็ไม่มีนะแม่มันแรงมากเลยค่ะทุกคนมันมีเห็ดน้อยแต่วันก็พาทุกคนมาทุกปีเลยค่ะเราก็เดินเหนื่อยมากเลยนะวิวสวยๆแบบนี้มันชอบอยู่บนเขาสูงๆดูบลูเบอรี่แม่เก็บเลยไหมดูค่ะเอาไว้ก่อนเนาะ อีกแล้วนะตรงนี้เป็นป่าบลูเบอรี่ทั้งป่าเลยค่ะเดี๋ยววันจะพาตักบลูเบอรี่แป๊บหนึ่งก่อนนะขอไปเก็บเห็ดก่อนถึงมีเห็ดน้อยแต่วันพาทุกคนมาทุกปีค่ะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ชิลไปด้วยแล้ววันชอบมากป่านี้เรียกว่ามาเก็บเห็ดแบบเดินออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะทุกคนถ้าวันไหนได้มากแบบมาก่อนคนอื่นเนี่ย ถึงกับกรี๊ดเลยแหละแต่ถ้าได้มากได้น้อยยังไงป้าแม่อวยพรหนูไว้ก่อนเลยได้ตามคำอวยพรนั่นแหละไปชมกันไปลุ้นกันค่ะมาค่ะทุกคนถึงเป้าหมายจุดแรกของเราแล้วว้าววันยังเห็นแล้วนะยังไม่มีใครเก็บของเราค่ะแม่เนี่ยจุดที่อยู่ใต้ตอไม้ใครจำได้บ้างเก็บมาเป็น10 ปีแล้วนะวันยกตอไม้ไม่ออกเขาก็ยังอยู่ใต้ตอไม้เหมือนเดิมค่ะแล้วก็เป็นเห็ดพูดแม่โอ้ยมันยกไม่ได้อ่ะโอเคปีนี้ยกได้ค่ะทุกคนเห็ดตรงนี้ก็คือป่าทะเลสาบนั่นเองนะคะเห็ดสวยมากเดี๋ยววันขอดึงขาออกมาให้ทุกคนดูได้ยินเสียงนกจิบด้วยนะคะชื่นใจจังเหมือนขาจะติดค่ะเกิดเป็นช่อค่ะทุกคนนี่โอ้งามกลุ่มแรกของป่าทะเลสาบสวยมากแม่สวยมากๆเลยค่ะทุกคนจะมีสีสวยแบบนี้หลายจุดเลยนะคะขาเห็ดคือสวยที่1เลยค่ะตรงนี้จุดนี้ทุกปีเลยค่ะแล้วเราก็ได้เก็บทุกปีดีใจมากนี่แหละความยากของการมาป่าทะเลสาบต้องปีนเขาขึ้นมาค่ะแล้วก็เห็ดบางปีก็รอเราบางปีก็ไม่รอดูค่ะแม่สวยมากจุดที่2โดนแดดไปเต็มๆค่ะทุกคนเหลืออยู่ไม่กี่ดอกที่รอดจากแดดนะคะอันนี้แบบโดนแดดเผาไปแล้วกินก็ไม่อร่อยแล้วนะคะเสียดายเก็บได้นิดเดียวนอกนั้นคืออยู่กลางแดดพอดีค่ะจุดนี้ก็โดนแดดหมดเลยค่ะทุกคนเสียดายมากนี่แหละธรรมชาติเนาะบางปีก็สมบูรณ์บางปีก็แห้งแล้งค่ะจุดรับเห็ดในมอสของเราค่ะได้อยู่นะอันนี้น้องกำลังเกิดดูขาอวบมากโอ้3 ดอกคือใหญ่เป้งมากค่ะใหญ่กว่านิ้วอันอีกดูความสวยค่ะทุกคนชมคลิปเก็บเห็ดช่องนี้ฝากชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะเพราะมันชื่นใจจริงๆทุกคนหลายๆคนยังคงมีคำถามว่างานที่วันทำคืองานอะไรทำไมต้องเดินทางไกลจากสวีเดนไปทำงานนอร์เวย์เป็นแม่บ้านโรงแรมธรรมดาเลยที่ใครก็ทำได้นะคะแต่
ทำไมเราต้องเดินทางไกล130 กิโลเมตรไปกลับขนาดนี้เพราะว่าเราอะเริ่มต้นทำงานที่ประเทศนอร์เวย์มาก่อนค่ะทุกคนเราเป็นคนไทยที่อยู่ในนอร์เวย์มาก่อนนะคะแต่สามีเป็นคนสวีเดนเมื่อถึงเวลาที่สมควรเราก็ต้องกลับมาอยู่ให้ถูกที่ถูกทางนะคะก็คือกลับมาอยู่ที่สวีเดนแล้วเราไม่อยากเสียสวัสดิการการทำงานในประเทศนอร์เวย์ที่เราทำไว้นะคะถ้าสะสมอายุงานได้20 ปีคือชีวิตจะมีความมั่นคงมากๆเลยค่ะก็เลยเลือกที่จะเดินทางไกลโดยมีคุณสามีเป็นฝ่ายสนับสนุนทุกคนก็คือเขาอะขับรถไปส่งไปรับทุกคนดูสภาพซากเห็ดตายดูสภาพซากเห็ดตายก่อนแห้งตายหมดเลยอะเขาเป็นฝ่ายสนับสนุนนะคะที่ขับรถไปรับไปส่งแล้วก็มีกำลังใจที่ดีมีพลังบวกให้ภรรยาตลอดเวลาค่ะก็คือตอนนี้วันทำอะไรเพื่อตัวเองอยู่ทุกคนทำเพื่อสวัสดิการตัวเองความมั่นคงในชีวิตเมียฝรั่งที่มาอยู่ในต่างแดนนะคะก็คือทำงานหาเงินเองแล้วก็สะสมเงินเกษียณอายุจากประสบการณ์ทำงานของตัวเองค่ะนี่คือสิ่งที่เราจะดูแลตัวเองได้อย่างมั่นคงถ้าเรามัวแต่อาศัยแบบเกาะสามีกินไปวันๆน่ะทุกคนที่สวีเดนน่ะเขาไม่มีเงินแม่ไม้ที่พอสามีตายแล้วเราก็มีเงินเลี้ยงดูจากรัฐบาลไม่มีนะคุณต้องเป็นประชากรของคนสวีเดนแล้วก็มีเงินเบี้ยคนชราเนี่ยพูดอย่างนั้นเถอะคุณต้องได้สัญชาติสวีเดนก่อนคุณถึงจะได้เมื่อคุณอายุ64 ปีก็เรียกว่าได้เบี้ยคนชราตามสวัสดิการของคนสวีเดนแต่ถ้าคุณเป็นคนไทยแต่งงานกับคนสวีเดนเฉยๆแล้วคุณไม่ได้ทำงานแล้วคุณไม่ได้สัญชาติสวีเดนถ้าไม่มีสามีอยู่แล้วคุณไม่ได้อะไรเลยนะคะเผลอๆคุณจะถูกรัฐบาลส่งกลับบ้านด้วยส่วนตัววันเองอ่ะคือเป็นคนไทยสัญชาติสวีเดนที่ทำงานในนอร์เวย์ทำ20 ปีเงินเกษียณอายุของวันจะได้รับในตอนนี้ก็คือขอ Early Retire ขอเบิกเงินเกษียณก่อนถึงเกณฑ์ได้ในวัย62ก็สบายอ่ะทุกคนสบายเพราะฉะนั้นตอนนี้ทำเพื่อตัวเองอยู่ค่ะตรงนี้น้องรอเราค่ะสวยด้วยโดนนิดเดียวดอกหลุดเลยอันนี้เรียกว่าสวย100%ค่ะไม่มีโดนแดดสักนิดเลยมาลุ้นกลุ่มนี้กันมองมาเห็นเหลืองๆกลุ่มเดิมจุดเดิมที่วันเคยเก็บนะคะน้อยหนึ่งโดนแดดไปบ้างแล้วด้วยค่ะพามาดูจุดตักบลูเบอร์รี่ของวันนะคะที่วันจะมาตักทุกปีบางต้นคือลูกเล็กมากค่ะทุกคนแต่บางต้นคือลูกใหญ่มากกำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยค่ะป่าบลูเบอร์รี่สุดยอดกำลังตัดสินใจว่าจะตักไหมแต่ไม่ตักขายนะคะทุกคนน่าจะตักกินรสชาติอร่อยมากช่วงนี้ดูค่ะนี่ตรงที่ลูกใหญ่คือใหญ่มากแม่อันนี้คือไซส์เท่ากับในห้างที่เขาขายกันเลยนะคะเนี่ยค่ะมันก็ดกแหละทุกคนเรียกว่าดกแหละรสชาติคือเปรี้ยวๆหวานๆแล้วมันจะหอมกลิ่นบลูเบอร์รี่มากๆเนี่ยเม็ดใหญ่โอเคตักไปสักหน่อยเนาะกำลังหวานเลยอ่ะดูลูกค่ะดกมากมีรอยคนตักไปแล้วด้วยนะดูค่ะแต่ละกิ่งทุกคนอันนี้มีรอยคนตักไปแล้วด้วยแต่ลูกใหญ่มาก
อดใจจะอวดไม่ได้เลยค่ะทุกคนนี่ป๊าดเดี๋ยวนะคือมองมาคือนี่เลยดำแบบนี้เลยแม่บลูเบอร์รี่สวีเดนปัดไปโถลูกคือแบบดกดำมากดูค่ะลูกใหญ่มากค่ะตรงนี้โหเอาไงป๊าดติโตสวยมากดูค่ะทุกคนป๊าดดูอันนี้เรียกว่าดกแล้วนะมีรอยคนตัดไปรอบแรกแล้วด้วยนะคะแม่โอ้ยกิ่งแต่ละต้นปฏิโทสะออนอ่ะดูค่ะป๊าดแม่จ๋าราคาดีมากค่ะปีนี้ซื้อตอนนี้ยังซื้อ60 โครนโหถือว่าซื้อราคาแพงมากแล้วดูโอ้ยเสียดายพี่นิ่มจังเลยเนี่ยแหละวันจะพาพี่นิ่มมาตักป่านี้แหละพี่นิ่มชอบตักบลูเบอร์รี่นะคะนี่เต็มเลยพี่นิ่มดูค่ะเต็มเนี่ยคือบลูเบอร์รี่ทั้งหมดเลยนะตักไปด้วยกินไปด้วย คือฟันหนูเป็นสีม่วงไหมคะแม่บลูเบอร์รี่สวีเดนสุดยอดดูค่ะดูใกล้ๆป๊าดสะออนอีหลีเดี๋ยวตักแล้วนะชมก่อนดูค่ะแม่ดกมากทีแรกวันว่าจะตักเล่นๆเดี๋ยววันจะลองตักหนึ่งถังนี้5 ลิตรดูนะคะดูลูกค่ะพอมาเจอแบบดกโหอดใจไม่อยู่ลองดูว่าตัก5 ลิตรจะใช้เวลานานแค่ไหนแบบตักบลูเบอร์รี่อย่างเดียวครั้งแรกในชีวิตเลยคราวที่แล้วตักเล่นๆนะ5 ลิตรนั้นอันนี้ตักจริงจังละโอ้โหมาเจอดกแบบนี้รอลุ้นกันค่ะแม่ดูค่ะทุกคนขอโชว์อีกรอบดูมองดูดีๆนะคะคือดกมากแม่โหได้เก็บมันเลยนี่เก็บไปสัก5 นาทีได้1 ลิตรแล้วนะคะทุกคนกำลังตักมันแม่ฝนตกรอดูว่าจะตกหนักไหมนะคะลูกสวยมากแม่สวยมากค่ะครึ่งถังแล้วนะแป๊บเดียวค่ะทุกคนได้4 ลิตรเฉยตัดแป๊บเดียวเดี๋ยวจะตัดให้เต็มอยู่นะคะเดี๋ยวไปเก็บเห็ดต่อค่ะทุกคนเรื่องราชัดเจนเช่นทานตะวัน ไอ้บุญ